นี่คือสภาพของเมืองกรุงครับวันนี้พายุเข้าในแต่โบราณท่านว่าไปจริงๆในเมืองกรุงเมืองหลวงพอฝนตกรถก็ติดค่อยๆขยับไปนะครับติดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับตรงเนี้ยยังไม่ขยับไปไหนเลยผมก็จะไปธุระดูบรรยากาศชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนี่แหละครับตรงนี้คือแยกเดอะมอลล์ท่าพระครับถ้าตรงไปนี่ก็จะไปสะพานกรุงเทพถ้าไปซ้ายก็ไปที่วงเวียนใหญ่ถ้าออกขวานี่ก็จะไปที่ไหนครับเข้าเส้นกาญจนาได้มั้งไปทางกำนันแม้นอะไรทำนองนั้นแหละตรงนี้ก็ขุดอุโมงค์ครับเขากำลังจะสร้างอุโมงค์ก็เลยทำให้รถจาก4เลนวิ่งได้แค่2เลนก็เลยทำให้รถติดเราก็ทนเอาหน่อยนะครับสักปีก็น่าจะเสร็จนะหลังจากขุดอุโมงค์เสร็จแล้วทีนี้ก็สบายแล้ววิ่งได้สบายแล้วชมบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกครับ